เศร้าคือคำสาปของโยมรีบออกไปจากบ้านนั้นให้เร็วที่สุดหมอจิ๊กช่วยอะไรเชิญพิจารขอแวะละหมาดแป๊บนึงนะAno, 14.